วันนี้พามาดูเครื่องปรับเซียนครับนี่วันนี้ยังดีนะปกตินี่วิ่งวิ่งขึ้นเหมือนโทรทัศน์จะเสียแล้วอ่ะเนี่ยครึ่งแสดงแบบมั่วๆแสดงครึ่งจอปกติได้จะ x y z แล้วก็พวกเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตัวนี้นี่ขยับไปมั่วเลยแต่วันนี้ดีที่ไม่วิ่งปกตินี่จะวิ่งเครื่องปรับเสียนครับ